มาตอนนี้เราอยู่ยามเย็นนี่เลยริมหาดฝนตกด้วยนะครับอยู่กับ2 คนกับหลาน2 คนนี่มาเพื่อนนี่นะตกปลาตอนนี้ก็ได้หลายตัวแล้วได้เยอะด้วยไม่ธรรมดาให้ดูอุ้ยโคนให้ดูปลาก่อนเต็มเข่งเต็มกระดอนปลากระมังปลากระสูบเต็มเลยครับนี่ดูนี่เดี๋ยวตกให้ดูเห็นเลยโอ้โหสายกูเป็นอย่างนี้เนี่ยเฮ้ยเป็นอย่างนี้ได้ไงเนี่ยหากินนี่เนี่ยเอ้าเบ็ดมึงนั่นน่ะตายแล้วอะไรวะมาแล้วตัวแรกโอ้โหเฟลรอต่อไปรอคันต่อไปมีหลายคันนี่แหละโอ้ดึงมาดูหน่อยดิดูเยอะก่อนดูเลยวะนี่ถ้าคิดดีๆไม่ถ่ายน้อยพอแล้วโอ้ต่อแล้วซีดไปเลยเนี่ยหนาวมากโอ้เหนื่อยหนาวลมแรงด้วยตกแรงมากเลยฝนโอ้ไม่ไหวแล้วโอ้หนักมากเลยอะฝนหนักมากเลยอะโอ้พักก่อนโอ้โหไม่ไหวฝนตกหนักมากเลยโอ้ไม่ไหวแล้วโอ้หนักมากเลยอะ
ฝนหนักมากเลยอ่ะโอ้พักก่อนโอ้โหไม่ไหวฝนตกหนักมากเลย